ดังนั้นเราจึงสามารถหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วยการนำความยาวของด้านกว้างคูณกับความยาวของด้านยาวใช้วิธีการนับตารางซึ่งเขียนเป็นสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ดังนี้ส่วนการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับความกว้างคูณความยาวหรือเขียนย่อๆว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาว